แง่กันทำหน้าที่หักกันในลายเมื่อใดอยากกินก็มากันสังหาเขามาอยากมาหักแค่คือเก่าบอกว่าทางใดทางคืออะไรติดใจเสมอมาเป็นเกียรติที่อ่านใจโอ้เป็นเกียรติที่เคยรักกันสุดหัวใจถึงแม้ว่าพระเจ้าไม่หอดจุดหมายที่ไม่ทราบไม่เคยทางน้องนาทั้งน้ำตาตาลาเพลวคนผู้หายอยู่แต่ให้อยู่แต่นาที่ใจน้ำคำก็หักน้ำตาที่ถือสว่างนำสำลักลดจากใจที่ทางดีใจน้ำเด้ไม่รอลาดีใจเด้อเด็กๆแค่สองสัปดาห์เรามาลำสุดเราครับสิ่งเกียรติลาที่อายได้โอ้ฟังเป็นเกียรติที่เคยรักกันสุดหัวใจถึงแม้ว่าอาจพระเจ้าไปหอดจนไปสิไม่ทราบไม่เคยทำน้อง